ยินดีต้อนรับสู่นครสวรรค์แห่งอิตาลีหรือ Gran Paradiso National Park ค่ะถึงทะเลสาบแล้วค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่นครสวรรค์แห่งอิตาลีหรือ Gran Paradiso National Park ค่ะ โดยที่นี่นะชื่อว่า Gran Paradiso หรือแปลว่าสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่นครสวรรค์ในภาษาไทยนั่นเองนะโดยเมืองนี้ที่เราอยู่นะคะตอนนี้ชื่อว่าก๊อกเน่นะมินไม่แน่ใจว่ามินอ่านชื่อถูกหรือเปล่าแต่ว่าที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นเทรลหลายๆแห่งในบริเวณ Gran Paradiso National Park ค่ะโดยที่นี่นะถือว่าเป็น Italian Best Kept Secret แต่เป็นพื้นที่ที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จักเพราะส่วนใหญ่จะนึกถึงโดโลไมต์เนาะเวลาพูดถึงอิตาลีที่นี่อยู่ฝั่งตรงข้ามของโดโลไมต์ค่ะอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนืออยู่ติดกับพรมแดนฝรั่งเศสแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์นะคนไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่โดยที่นี่นะคะเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของประเทศอิตาลีประกาศขึ้นในปี 1992 ค่ะโดยก่อนหน้านี้เคยเป็นพื้นที่ล่าสัตว์หลวงของคิงเอ็มมานูเอล วิตตอริโอที่ 2 เนื่องจากว่าพระองค์กังวลว่าจำนวนประชากรของกวางเขาใหญ่หรือไอเบ็กซ์เนี่ยมันจะลดลงนะคะแล้วก็สูญพันธุ์ไปดังนั้นเนี่ยหลังจากประกาศเป็นพื้นที่ล่าสัตว์หลวงแล้วก็มาเป็น National Park เนี่ยนะคะจำนวนของกวางไอเบ็กซ์เนี่ยก็เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากสามารถเดินแล้วก็เห็นได้เลยแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นนะเพราะว่าเรายังอยู่ในเมืองยังมีวัวอยู่เลยเห็นไหมวัวเต็มไปหมดก็แปลว่าเดี๋ยวเรามารู้จักนครสวรรค์แห่งอิตาลีหรือ Gran Paradiso National Park ไปพร้อมๆกันค่ะที่เห็นข้างหน้านะคะคือ Gran Paradiso ค่ะยอดสูง 4,016 เมตรนะคะยอดสูงที่สุดของอิตาลีเลยวันนี้อากาศดีมากมิชชั่นของเราวันนี้คือการเดินไปที่ทะเลสาบบนยอดเขาชื่อว่า Lago di Lei หรือทะเลสาบเลยนั่นเองถ้าอ่านผิดก็คืออ่านผิดมันจะเป็นการเดินประมาณเกือบ4 กิโลนะคะจากเมืองที่ชื่อว่าลีรัสนะเจ้าลีรัสเนี่ยก็จะอยู่ห่างจากก๊อกเน่ที่เราเริ่มต้นนะประมาณ 3-4 กิโลเมตรแล้วมันก็จะมีรถบัสฟรีระหว่าง2เมืองนี้นะคะโดยตารางเวลาเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเรามาช่วงเดือนไหนนะอย่างช่วงโลซีซั่นก็จะมีแค่4 รอบต่อวันถ้าเป็นช่วงไฮซีซั่นก็เยอะเลยอะคนเทรคเยอะนะเราเป็นที่กระพาดเขาหิมะค่ะทุกคนดีจังไปเดินกันดีกว่าป่าตรงช่วงนี้เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเหมือนกันนะเขียวๆมอสเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะปุ๊บเขียวแล้วก็ขาวเลยตรงนี้น่าจะเป็นแนวหินถล่มนะใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะเห็นนะคะคือน้ำตกชื่อว่า Cascada de Liras เนี่ยซึ่งคนก็จะมากันเยอะค่ะแต่เดี๋ยวเราค่อยมาดูเต็มๆตอนเรากลับลงมาเพราะว่า
รอพระอาทิตย์มันฉายโดนก่อนน่าจะสวย ตอนนี้ขึ้นไปทะเลสาบก่อนค่ะโอ้ยปิดกล้องแป๊บปิดกล้องแป๊บเดี๋ยวตายผ่านไป2 ชั่วโมงพ้นที่ลายออกมาแล้วค่ะไปดูข้างหน้าสิคะสวยมากโอ้ตอนนี้เราอยู่ที่ความสูง 2,346 ค่ะ แล้วก็จะเลยอีก 25 นาทีทางนี้ สวยมากเหนื่อยมากถึงแล้วถึงน้ำตกถึงทะเลสาบแล้วค่ะทุกคนข้าวสวยแล้วค่ะทุกคนทางสวยมากค่ะเดินกลับลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะสวยมากเลยข้างบนจริงๆเราต้องทะเลสาบเนี่ยถ้ารอแดดไหมน่าจะสวยนะแต่ว่าเราไม่ไหวหนาวมากกว่านั้นค่ะแต่ว่าวิวทิวทัศน์อะไรข้างบนคือสวยมากๆสมกับชื่อนครสวรรค์จริงเดี๋ยวเราจะเดินลงไปประมาณ45 นาทีประมาณนี้นะคะแล้วก็จะเจอน้ำตกที่เราผ่านมาเมื่อเช้าเนี่ยแล้วก็จะแวะถ่ายรูปจริงๆจังๆไปเหนื่อยแต่คุ้มมากไปค่ะข้างหลังมันคือน้ำตกลีลาหรือน้ำตกลีลาค่ะ
เที่ยงวันนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่ Refugio Pittorio Sella ค่ะโดยนี้นะคะจะตั้งอยู่ที่ความสูงประมาณ 2,800 เมตรนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าจะถึงไหมเพราะว่าฝนตกไม่หยุดเลย การเดินขึ้นไปก็ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งแล้วก็ขาลงก็น่าจะประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองดูสภาพอากาศอีกทีค่ะแต่ถึงจะฝนตกแบบนี้ก็สวยมากเลยมันเป็นเหมือนหมอกเมฆเต็มไปหมดเลยข้างหน้าเห็นไหมคะนั่นนะคือ Ibex นะรอน้องโผล่หน้าขึ้นมานะคะเดินป๊อกๆก็เจอเลยอ่ะ2 ตัวเห็นไหมคะ1 2นี่อีกตัวหนึ่งแล้วเยอะมากเลยที่นี่ค่ะเดินมาได้ครึ่งทางนะคะบรรยากาศสวยมากชุ่มฉ่ำมากแล้วก็เนี่ยพวกเมฆเหล่านี้ทำให้พื้นที่ตรงนี้มันดูมีเวทมนต์ขึ้นมาเลยค่ะที่เห็นด้านหลังนะคะเป็นน่าจะเป็นเหมือนบ้านชาวนาอะไรเงี้ยสมัยก่อนแล้วมันก็พังไปแล้วนะเป็นบ้านหินค่ะเนี่ยอันนี้แสดงว่าเรามาถึงครึ่งทางนะอีกประมาณ1 ชั่วโมงนิดก็จะถึงยอดแล้วค่ะสวยมากเลยlunch break ค่ะทุกคนห่อขนมปังมาจากที่พักขนมปังกับชีสดูวิวนะดูวิวฮันนะสุดไปเลยแค่เห็นวิวก็อิ่มแล้วอะชีสอร่อยจริงเป็นกระท่อมร้างแล้วค่ะเรฟูเคียวของเราน่าจะไปไม่ถึงวันนี้เพราะอากาศเริ่มปิดแล้วเดินไปทางไหนก็ได้ยินเสียงน้ำปล่อยนะเป็นน้ำที่ไหลมาจากฐานน้ำแข็งของยอดกรันปาราดิโซค่ะตอนนี้เราเห็นหมอกตีขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะเป็นสัญญาณว่าเรากลับลงไปดีกว่าค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันน่าจะเป็นไวท์เอาท์แล้วนะแล้วมันจะยุ่งค่ะบ๊ายบายเดี๋ยววันนี้จะเดินกลับที่พักแล้วก็
ไปซาวน่าที่พักที่นี่เขาจะมีซาวน่าฮัมมัมจากุซซี่แช่น้ำดูพระอาทิตย์ตกอะไรไปดีมากๆไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันดูยอดเขาจากในเมืองสิคะน้ำนี่มาจากเกรเซียนะคะสดชื่นเย็นเจี๊ยบเมืองก๊อกเน่นะคะก็จะมีร้านน่ารักเต็มไปหมดเลยร้านคาเฟ่ร้านไอติมร้านอาหารขนาดตอนนี้มันเย็นแล้วมันก็ปิดไปเยอะแล้วนะแต่ก็ยังน่ารักมากน่ารักมากเลยค่ะเตรียมสำหรับหน้าหนาวนะฟืนไม่หมดแน่ๆผมนั้นดูสีสวยๆโอ้บ้านน่ารักมากเลยค่ะแล้วมาอิตาลีไม่ได้นะคือคนตากผ้านะคะเนี่ยไม่ตากผ้าที่รั้วบ้านคือไม่ใช่อิตาลีนะจากหน้าต่างนะสะท้อนไปก็จะเห็นแต่ภูเขาหมดเลยนะดูสิคะคือน้ำลายเอื้อกเมนูแรกหลังจากการกลับมาที่ไทยค่ะทุกคน หมดเลยนะเรา ไปลุย ยวบ กำลังแซ่บเด้งกรุบๆแน่ๆเลยแล้วนี่เธอกลับมาจากไหนอียิปต์การขึ้นเครื่องบินครั้งแรกหลายเดือนที่ผ่านมาโหดีมากเลยแวะไปขึ้นเขาซีนายที่มนุษย์ได้คุยกับพระเจ้าค่ะที่เห็นกระพริบคือดาวหมดเลยนะคะฟ้าสว่างมากทุกคนค่อยๆเดินกันขึ้นไปค่ะบางคนเหนื่อยก็หยุดพักนะสวยงามมากเลยค่ะ